สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังที่ติดตามรายการการละเล่าเงาอดีตทุกท่านวันนี้ผมมีเรื่องราวของความโลภที่นำพามาซึ่งวิบากกรรมอันน่าสยดสยองมาเล่าสู่กันฟังครับย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีก่อนในยุคที่ถนนหนทางยังไม่เจริญผู้คนยังต้องพึ่งพาแม่น้ำลำคลองเป็นเส้นทางหลักที่หมู่บ้านริมน้ำแห่งหนึ่งมีชายแก่คนหนึ่งชื่อว่าตาพูนแกเป็นคนหาปลาที่ชาวบ้านต่างรู้กิตติศัพท์กันดีไม่ใช่เรื่องฝีมือหาปลานะครับแต่เป็นเรื่องความตระหนี่ทีเหนียวและนิสัยชอบเอาเปรียบผู้อื่นอะไรที่เป็นของฟรีหรือของที่คนอื่นทิ้งขว้างแกจะต้องไปคว้าเอามาเป็นของตัวเองเสมอจนกระทั่งเข้าสู่หน้าแล้งปีหนึ่งน้ำในแม่น้ำลดระดับลงหวบหาบจนเกิดเป็นสันดอนโคลนโผล่ขึ้นมาตามริมตลิ่งเช้าวันนั้นตาพูนเดินสำรวจริมน้ำหน้าบ้านตามปกติแต่สายตาแกก็ไปสะดุดเข้ากับของบางอย่างมันคือเรือไม้ตะเคียนลำหนึ่งเป็นเรือขุดที่ทำจากไม้ตะเคียนทองทั้งต้นจมอยู่ใต้โคลนตมมานานแค่ไหนก็ไม่มีใครทราบแต่สภาพของมันยังคงสมบูรณ์เนื้อไม้หนาเตอะไม่มีรอยผุพังแม้แต่น้อยระหว่างที่ตาพูนกำลังโอกแรงดึงเรือขึ้นมาจากลมโคลนนั่นเองลุงเฉยผู้เฒ่าผู้แก่ประจำหมู่บ้านที่กำลังพายเรือออกไปบิณฑบาตพร้อมพระก็ผ่านมาเห็นเขาพอดีเฮ้ยไอ้พูนเอ็งกำลังทำอะไรน่ะหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะเว้ย อ้าวลุงเฉยดูนี่สิข้าเจอสมบัติเรือไม้ตะเคียนแผ่นเบ้อเริ่มจมโคลนอยู่หน้าบ้านข้าเนี่ยลาบลอยแท้ๆลาบลอยบ้าบออะไรของเอ็งดูรอยไหม้ที่กาบเรือนั่นสิเรือที่จมอยู่ก้นแม่น้ำไม่มีที่มาที่ไปแบบเนี้ยโบราณเขาเรียกของสลัดทิ้งนะเว้ยบางทีมันอาจจะเป็นเรือผีหรือเรือที่มีคนตายโหงเอ็งอย่าไปแตะต้องปล่อยมันจมโคลนไปตามเดิมเถอะวะเชื่อข้าแต่คำเตือนของลุงเฉยไม่ได้เข้าหูตาพูนเลยแม้แต่น้อยความโลภมันบังตาจนมืดมิดแกตอกกลับลุงเฉยไปอย่างไม่ใยดีตาบอดหรือไงลุงเรือดีๆแบบเนี้ยเอาไปขัดสีฉวีวันทาสีใหม่ข้าเอาไปขายเศรษฐีในตัวจังหวัดได้เงินตั้งเท่าไหร่ ใครจะทิ้งก็ทิ้งแต่ข้าไม่ทิ้งเว้ยตกเย็นวันนั้นตาพูนจัดการล้างโคลนออกจากเรือจนสะอาดเอี่ยมและผูกเชือกไว้ที่เสาโป๊ะท่าน้ำหน้าบ้านอย่างแน่นหนาคืนนั้นแกเข้านอนด้วยความกระยิมยิ้มย่องวาดฝันถึงเงินทองที่จะได้จากการขายเรือบรรยากาศกลางดึกคืนนั้นเงียบสงัดผิดปกติไม่มีเสียงหมาหอนไม่มีเสียงจิ้งหรีดเรไรมีเพียงเสียงลมพัดยอดมะพร้าวลู่ลมกลางดึกสงัดตาพูนสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะได้ยินเสียงประหลาดมันเป็นเสียงเหมือนมีคนกำลังพายเรือวนเวียนอยู่ที่ท่าน้ำหน้าบ้านแกนอนนิ่งเงี่ยหูฟังใครวะมาพายเรือหาปลาอะไรตอนดึกดื่นตาพูนลุกขึ้นจากที่นอนค่อยๆเดินไปแง้มหน้าต่างชะโงกดูที่ท่าน้ำสิ่งที่แกเห็นมีเพียงแม่น้ำที่สะท้อนแสงจันทร์เรือไม้ตะเคียนยังคงผูกอยู่ที่เดิมไม่มีใครอยู่บนเรือแต่ที่น่าแปลกคือผิวน้ำรอบๆเรือลำนั้นกลับกระเพื่อมเป็นละลอกคลื่นเหมือนเพิ่งมีคนพายเรือออกไปหมาดๆตาพูนพยายามคิดเข้าข้างตัวเองว่าคงเป็นปลาใหญ่คุบเหยื่อแกจึงกลับไปนอนแต่คืนนั้นทั้งคืนแกนอนหลับตื่นเพราะรู้สึกเหมือนมีกลิ่นโคลนเหม็นคาวโชยมาตามลมตลอดเวลาพอรุ่งเช้าตาพูนเปิดประตูห้องนอนออกมาแกก็ต้องขนลุกสู้เพราะที่ชานเรือนหน้าห้องนอนของแกปรากฏรอยเท้าเปื้อนโคลนสีดำสนิทเป็นรอยเท้าของคนไซส์ใหญ่ทิ้งคราบน้ำแฉะเดินลากเป็นทางยาวมาตักบันไดท่าน้ำมาหยุดอยู่ที่หน้าประตูห้องนอนของแกพอดี
เฮ้ยขโมยหน้าไหนมันกล้าย่องขึ้นมาบนบ้านกูวะแกพยายามหลอกตัวเองว่าเป็นรอยเท้าโจรขโมยแต่ในใจลึกๆแกรู้ดีว่าโคลนสีดำแบบนี้มีแค่ที่ก้นแม่น้ำเท่านั้นด้วยความดื้อรั้นและหวงของวันนั้นทั้งวันตะพูนไปหาซื้อโซ่เหล็กเส้นใหญ่มาคล้องเรือไว้อย่างแน่นหนาตกกลางคืนแกเอามีดอิโต้เล่มใหญ่มาวางไว้ข้างหมอนกะว่าคืนนี้ถ้ามีใครมากวนอีกแกจะสับให้เละคืนที่2ท้องฟ้าปิดสนิทเมฆดำทะมึนบดบังแสงจันทร์จนมืดมิดลมกันโชกแรงจนหน้าต่างบ้านไม้ลั่นดังเอียดอาร์ตเสียงพายเรือกลับมาอีกครั้งครับคราวนี้มันไม่ได้ดังอยู่ที่แม่น้ำแต่มันดังไล่เข้ามาเรื่อยๆจากท่าน้ำดังขึ้นมาที่บันไดตึงตึงตึงเหมือนมีใครบางคนตัวเปียกชุ่มกำลังเดินลากเท้าขึ้นมาบนบ้านตะพูนนอนตัวแข็งทื่ออยู่ในมุ้งแกอยากจะลุกขึ้นไปดูแต่ร่างกายมันขยับไม่ได้ราวกับถูกผีอำกลิ่นโคลนเหม็นคาวคละคลุ้งไปทั่วห้องจนแทบอาเจียนเงาดำนั้นค่อยๆคืบคลานเข้ามาใกล้มุ้งของตะพูนมันไม่ได้เดินแต่ลอยเข้ามาช้าๆก่อนที่เงาดำนั้นจะชะโงกหน้าเข้ามาใกล้จนแนบกับผ้ามุ้งเอาของกูมาทำไมกูจะมารับคืนตาพูนเห็นดวงตาแดงก่ำที่เบิกโพลงและรอยแผลเวอะหวะที่ลำคอก่อนที่สติของแกจะดับวูบไปเช้าวันต่อมาตาพูนตื่นขึ้นมาในสภาพเหมือนคนเสียสติแกคว้าอีโต้วิ่งลงไปที่ท่าน้ำตั้งใจจะฟันเรือผีสิงลำนั้นให้พังยับแต่พอเงื้อมีดขึ้นความโลภก็กลับมาครอบงำแกเสียดายเงินที่จะได้จากเรือลำนี้จึงตัดสินใจลดมีดลงและนั่นคือการตัดสินใจที่ผิดพลาดที่สุดในชีวิตของแกครับตกดึกคืนที่3คราวนี้ไม่มีเสียงลมไม่มีเสียงพายเรือทุกอย่างเงียบสงัดราวกับป่าช้าตาพูนนั่งกอดมีดอิโต้อยู่หน้าประตูบ้านไม่ยอมหลับยอมนอนมึงเป็นใครแน่จริงโผล่หัวมาสิวะกูไม่กลัวมึงหรอกตาพูนถือตะเกียงพุ่งพรวดลงบันไดไปที่ท่าน้ำทันทีแสงไฟจากตะเกียงสาดส่องไปที่หน้าปกที่ท้ายเรือลำนั้นปรากฏร่างของชายร่างใหญ่ผิวกายซีดเผือดนั่งหันหลังพายเรืออยู่อย่างเงียบๆเนื้อตัวของมันเต็มไปด้วยโคลนตมและตะไคร่น้ำแกปล่อยเรือกูนะร่างนั้นค่อยๆหันหน้ากลับมามองตาพูนใบหน้านั้นบวมอืดจนจำเขาเดิมไม่ได้ในตาเหลือกค้างและที่สำคัญคือรอยปาดลึกที่ลำคอเลือดสีดำข้นทะลักผสมกับน้ำโคลนหยดลงบนแผ่นไม้ช่วยด้วยรุ่งเช้าชาวบ้านได้ยินเสียงหมาร้องหอนระงมไปทั้งบางจึงพากันมาดูที่บ้านตะพูนสิ่งที่พวกเขาพบคือรอยเลือดและคราบโคลนลากเป็นทางยาวจากท่าน้ำลงไปสู่ก้นแม่น้ำส่วนตะพูนหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยพร้อมกับเรือไม้ตะเคียนลำนั้นแม้ชาวบ้านจะช่วยกันงมหาจนทั่วคุ้งน้ำก็ไม่พบแม้แต่เงาภายหลังลุงเชยถึงได้เล่าให้ชาวบ้านฟังว่าบริเวณคุ้งน้ำที่ตะพูนไปเจอเรือนั้นในอดีตเคยมีพ่อค้าไม้ถูกโจรปล้นทรัพย์ฆ่าปาดคอแล้วจับศพยัดใส่เรือของตัวเองถ่วงทิ้งลงก้นแม่น้ำวิญญาณที่ตายโหงและเต็มไปด้วยความอาฆาตหวงแหนสมบัติจึงกลายเป็นปู่โสมเฝ้าทรัพย์รอคอยคนโลภมาเป็นตัวตายตัวแทน
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ของที่ไม่ใช่ของเรา ต่อให้ได้มาฟรีๆบางครั้งราคาที่ต้องจ่าย มันอาจจะแพงถึงชีวิต ความโลภบังตาคนให้มืดบอด มองไม่เห็นแม้กระทั่งอันตรายที่อยู่ตรงหน้า โบราณท่านถึงสอนนักสอนหนาครับ ว่าอย่าละเมิดของใคร ไม่ว่าเขาจะยังมีชีวิตอยู่ หรือกลายเป็นเท่าฐานไปแล้วก็ตามสำหรับการละเล่าเงาอดีตในวันนี้ ก็ขอจบเรื่องราวไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน จงมีสติและดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท สวัสดีครับ